สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียได้ดำเนินมาเป็นเวลา3 ปีแล้วปัจจุบันมีข่าวที่มีการพูดถึงการเจรจาสันติภาพไว้อย่างมากมายแต่เนื่องจากความต้องการที่แตกต่างกันของสหรัฐยุโรปยูเครนและรัสเซียจึงไม่ทราบว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกว่าสงครามจะสิ้นสุดลงอย่างไรก็ตามมีคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาตลอดเวลาที่สังเกตการสถานการณ์สงครามยูเครนนั่นก็คือทำไมยูเครนถึงเข้าร่วมในสงครามที่อาจหลีกเลี่ยงได้ในคำถามนี้คลิปนี้เราจะมาดูว่าอะไรคือสาเหตุของสงครามนี้และอะไรคือความกังวลที่ยูเครนและรัสเซียกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันแม้ว่าสงครามจะไม่ได้เกิดขึ้นด้วยเหตุผลเพียง1 หรือ 2ประการแต่มีเหตุผลหนึ่งที่ทุกคนเห็นพ้องว่าเป็นสาเหตุของการเกิดสงครามยูเครนนั่นก็คือการขยายตัวของนาโตหลังสงครามโลกครั้งที่2ตลอดยุคสงครามเย็นสหรัฐและสหภาพโซเวียตได้สร้างพันธมิตรทางทหารนั่นก็คือนาโตและองค์การสนธิสัญญาวอร์ซอและต่อสู้กันมาโดยตลอดสหรัฐและยุโรปตะวันตกสร้างนาโตเพื่อหยุดยั้งการลุกคืบของโซเวียตในยุโรปและเพื่อต่อต้านสิ่งนี้สหภาพโซเวียตและกลุ่มประเทศบริวารในยุโรปตะวันออกจึงก่อตั้งองค์การสนธิสัญญาวอร์ซอหลังจากการล่มสลายของกลุ่มประเทศยุโรปตะวันออกสหภาพโซเวียตได้ยุบองค์การสนธิสัญญาวอร์ซอในปี 1990 และถอนตัวเนื่องจากนาโตได้ให้สัญญาว่าจะไม่ขยายตัวไปทางตะวันออกซึ่งเป็นที่ตั้งของรัสเซียแต่สหรัฐและนาโตไม่ได้รักษาสัญญานี้ในช่วงความวุ่นวายของการล่มสลายของสหภาพโซเวียตนาโตได้ผนวกโปแลนด์ฮังการีและเช็กซึ่งเคยเป็นพันธมิตรของสหภาพโซเวียตและในที่สุดยังรวมถึงกลุ่มประเทศบอลติกทั้ง3ก็คือเอสโตเนียลัตเวียและลิทัวเนียการที่กลุ่มประเทศบอลติกทั้ง3เข้าร่วมกับนาโตถือเป็นการสร้างความตกใจอย่างมากให้กับรัสเซียเพราะต่างจากประเทศอื่นๆกลุ่มประเทศบอลติกทั้ง3มีพรมแดนติดกับรัสเซียโดยตรงนี่หมายความว่าสหรัฐได้เข้ามาใกล้กับประตูของมอสโกและเซนต์ปีเตอร์เบิร์กซึ่งเป็น2เมืองใหญ่ของรัสเซียสิ่งที่ร้ายแรงยิ่งกว่านั้นก็คือยูเครนเป็นประเทศที่เรียกว่าอู่ข้าวอู่น้ำของยุโรปมาช้านานเป็นดินแดนที่มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์มากพอๆกับสหรัฐแต่ปัญหาก็คือส่วนใหญ่เป็นที่ราบจึงไม่มีอุปสรรคทางธรรมชาติที่จะป้องกันการรุกรานของศัตรูนั่นคือเหตุผลที่มองโกนโปเลียนและฮิตเลอร์ซึ่งทั้งหมดเคยทำสงครามกับรัสเซียในอดีตได้บุกเข้ามาผ่านทุ่งราบใหญ่ของยูเครนสำหรับรัสเซียแล้วนี่คือประวัติศาสตร์แห่งความอัปยศเมื่อรัฐบาลของจอร์จ W. บุชแห่งสหรัฐผลักดันให้ยูเครนเข้าร่วมนาโตในปี 2008 รัสเซียก็เดือดดาลกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากการที่ยูเครนเข้าร่วมกับนาโตหมายความว่ารถถังอเมริกันสามารถมาถึงวอลโกกะซึ่งเป็นเมืองสำคัญทางตอนใต้ของรัสเซียได้ภายในเวลาเพียงครึ่งวันสิ่งที่ร้ายแรงยิ่งกว่านั้นก็คือขีปนาวุธของสหรัฐจะสามารถถึงกรุงมอสโกได้ภายในเพียง5 นาทีซึ่งเป็นเวลาที่ไม่สามารถป้องกันได้สำหรับรัสเซียแล้วนี่เป็นสถานการณ์ที่ยอมรับไม่ได้ดังนั้นนักวิชาการทางการเมืองจึงเสนอว่าการที่ยูเครนเข้าร่วมนาโตจะก่อให้เกิดสถานการณ์เหมือนกับวิกฤตขีปนาวุธคิวบาในทศวรรษ 1960 เมื่อรัสเซียพยายามที่จะติดตั้งขีปนาวุธในคิวบาซึ่งอยู่ตรงหน้าสหรัฐในช่วงวิกฤตขีปนาวุธคิวบานั้นสหรัฐได้ประกาศว่าพร้อมจะทำสงครามนิวเคลียร์โดยปิดล้อมทางทะเลของคิวบาและเตรียมกำลังทหารไว้สำหรับการบุกคิวบาจริงๆแล้วหากเลือกช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ที่ใกล้จะเกิดสงครามนิวเคลียร์มากที่สุดวิกฤตขีปนาวุธคิวบามักจะถูกจัดอยู่ในอันดับต้นๆเสมอต่อมาในปี 2013 เกิดการประท้วงในยูโรไมดานในเวลานั้นยูเครนกำลังประสบปัญหาวิกฤตการเงินและประธานาธิบดียานุโควิชพยายามจะแก้ปัญหาวิกฤตการเงินโดยการเข้าร่วมกับ EU และกู้เงินจาก IMFแต่ในขณะนั้นยูเครนและรัสเซียกำลังค้าขายกันโดยไม่มีภาษีศุลกากรหากยูเครนเข้าร่วมกับ EU จะเกิดปัญหาที่สินค้าของ EU จะสามารถเข้าสู่รัสเซียได้โดยไม่ต้องเสียภาษีซึ่งเป็นประเด็นที่ต้องแก้ไขก่อนนอกจากนี้เงื่อนไขในการที่ยูเครนกู้เงินจาก IMF ก็ค่อนข้างจะรุนแรงในเวลานั้นฝ่ายรัสเซียได้เสนอความช่วยเหลือทางด้านการเงินให้กับยูเครนและเมื่อประธานาธิบดียานุโควิชยอมรับกับข้อเสนอของรัสเซีย
และล้มเลิกแผนการเข้าร่วม EU จึงเกิดการประท้วงต่อต้านรัสเซียขึ้นในยูเครนและเมื่อสหรัฐและยุโรปเข้ามาเกี่ยวข้องกับการประท้วงนี้ประธานาธิบดียานุโควิชจึงลี้ภัยไปยังรัสเซียในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2014 แผนที่ที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่นี้แสดงถึงการกระจายตัวของพื้นที่ที่ใช้ภาษารัสเซียในยูเครนโดยสีแดงเข้มหมายถึงพื้นที่ที่มีสัดส่วนการใช้ภาษารัสเซียมากกว่า 75% ส่วนสีแดงหมายถึงพื้นที่ที่มีสัดส่วนผู้ใช้ภาษารัสเซียมากกว่า 50-75%พื้นที่สีแดงเข้มเป็นดินแดนที่รัสเซียได้มาในสมัยสมเด็จพระจักรพรรดินีนาแคทเธอรีนที่ 2 แห่งรัสเซียในศตวรรษที่ 18 หลังจากทำสงครามกับอัตโตมันเตอร์ซึ่งปัจจุบันคือตุรกีในช่วงเวลานั้นชาวรัสเซียได้อพยพไปยังคาบสมุทรไครเมียและภูมิภาคดอนบัสในปัจจุบันและในยุคโซเวียตภูมิภาคดอนบัสและคาบสมุทรไครเมียซึ่งต้องพึ่งพาน้ำจากดินแดนยูเครนได้ถูกโอนให้อยู่ภายใต้เขตการปกครองของยูเครนอย่างไรก็ตามรัฐบาลยูเครนชุดใหม่ได้เสนอร่างกฎหมายห้ามสอบสวนเกี่ยวกับการประท้วงยูโรไมดาเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2014 และประกาศนโยบายห้ามใช้ภาษารัสเซียเหตุการณ์นี้นำไปสู่การประท้วงในพื้นที่ที่มีชาวรัสเซียอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในภูมิภาคดอนบัสที่มีการประท้วงรุนแรงต่อต้านนโยบายของรัฐบาลเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2014 กองทัพของรัฐบาลยูเครนได้ยิงเข้าใส่ผู้ประท้วงเป็นครั้งแรกทำให้ทหารเชื้อสายรัสเซียในกองทัพยูเครนแสดงความไม่พอใจโดยการหนีทัพและจัดตั้งกองกำลังของตนเองทำให้เกิดสภาวะสงครามกลางเมืองขึ้นและเมื่อสถานการณ์ในยูเครนเริ่มไม่สงบรัสเซียได้ผนวกคาบสมุทรไครเมียซึ่งเป็นที่ตั้งของฐานทัพเรือในเดือนกุมภาพันธ์ 2014 และเมื่อชาวภูมิภาคดอนบัสที่สนับสนุนรัสเซียประกาศแยกตัวเป็นอิสระรัสเซียก็ได้ให้การสนับสนุนทางทหารแก่พวกเขาเมื่อสงครามกลางเมืองทวีความรุนแรงขึ้นในเดือนกันยายนปี 2014 และกุมภาพันธ์ปี 2015 ฝรั่งเศสเยอรมนียูเครนและรัสเซียและพื้นที่ที่ประกาศแยกตัวเป็นเอกราชจากยูเครนได้ตกลงการทำข้อตกลงหยุดยิงที่เรียกว่าข้อตกลงมินส์ตามที่นางแองเกลา เมอร์เคลนายกรัฐมนตรีเยอรมนีได้เปิดเผยในภายหลังว่าข้อตกลงนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อการหยุดยิงแต่เป็นการซื้อเวลาเพื่อให้นาโตและสหรัฐสามารถเสริมกำลังทหารให้ยูเครนได้นี่เป็นเหตุผลที่รัสเซียซึ่งรู้ว่าข้อตกลงที่ทำไว้กับพวกเขาเป็นข้อตกลงเท็จเพื่อซื้อเวลาแม้จะเห็นด้วยกับข้อตกลงสันติภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นในปัจจุบันแต่คราวนี้เขาไม่เห็นด้วยกับการหยุดยิง30 วันที่จะทำให้กองทัพยูเครนได้จัดระเบียบใหม่และเป็นเหตุผลที่พวกเขาเรียกร้องเงื่อนไขที่จะทำให้ยูเครนไม่สามารถกลับมาเสริมกำลังทางทหารอย่างแข็งแกร่งหลังจากสิ้นสุดสงครามมีนักการทูตและนักการเมืองชาวอเมริกันคนหนึ่งชื่อจอร์จแคนนันซึ่งเป็นตัวแสดงสำคัญในยุคสงครามเย็นระหว่างสหรัฐและโซเวียตและเป็นผู้คัดค้านการขยายของนาโตเพื่อปิดล้อมรัสเซียเขาเตือนว่าการขยายนาโตจะนำไปสู่การปลุกระดมลัทธิชาตินิยมในรัสเซียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งจะขัดขวางการพัฒนาประชาธิปไตยและนำไปสู่การฟื้นคืนของลัทธิทหารน่าเสียดายที่คำทำนายของเขาเป็นจริงสิ่งที่จอร์จกังวลก็คือสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ในขณะนี้อย่างไรก็ตามการวิเคราะห์สงครามนี้ด้วยพลวัตระหว่างประเทศเพียงอย่างเดียวเป็นการละเลยประชาชนชาวยูเครนความจริงแล้วผู้ที่เริ่มสงครามนี้ก็คือประชาชนชาวยูเครนเองด้วยเหมือนกันยูเครนได้รับการประเมินว่าเป็นประเทศที่มีคอร์รัปชันมากที่สุดในยุโรปชาวยูเครนที่เบื่อหน่ายกับความไร้ความสามารถและการคอร์รัปชันของนักการเมืองยูเครนจึงเลือกเซเลนสกี้ซึ่งเป็นนักแสดงตลกที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองเป็นประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้รับความนิยมอย่างมากจากการแสดงตลกที่ล้อเลียนความเป็นจริงทางการเมืองอย่างเผ็ดร้อนและได้จัดตั้งพรรคการเมืองที่มีชื่อเหมือนกับรายการทีวีของเขานั่นก็คือผู้รับใช้ประชาชนและได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามจนได้เป็นประธานาธิบดีจริงๆแต่ในช่วงแรกของการดำรงตำแหน่งเซเลนสกี้ไม่ได้มีความคิดที่จะทำสงครามกับรัสเซียตรงกันข้ามเขาประสบความสำเร็จในการแลกเปลี่ยนนักโทษกับรัสเซียโดยสัญญาว่าจะยุติสงครามกลางเมืองในดอนบัสและนำสันติภาพมาสู่ประเทศอย่างไรก็ตามเมื่อเขาแต่งตั้งเพื่อนร่วมงานจากสถานีโทรทัศน์เดิมของเขาให้ดำรงตำแหน่งสูงในรัฐบาลจำนวนมากนำไปสู่ความล้มเหลวในการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง
ความนิยมของเขาที่เคยสูงถึง 70% ก็ร่วงลงเหลือแค่ 30% แทนที่จะเป็นอย่างอื่นชาวยูเครนกลับออกมาประท้วงครั้งใหญ่เรียกร้องไม่ให้ยอมจำนนต่อปูตินจากสถานการณ์ดังกล่าวเซเลนสกี้ซึ่งกลายเป็นผู้นำที่มีจุดยืนแข็งกร้าวต่อต้านรัสเซียตามความต้องการของประชาชนและในไม่ช้าก็ได้รับความนิยมกลับมาความรู้สึกต่อต้านรัสเซียของชาวยูเครนเป็นเรื่องที่มีมาอย่างยาวนานชาวยูเครนไม่เคยมีประเทศของตนเองมาก่อนจนกระทั่งสหภาพโซเวียตล่มสลายและยูเครนเกิดขึ้นในปี 1990 บางส่วนของดินแดนยูเครนในปัจจุบันเคยเป็นของโปแลนด์และชาวยูเครนเองเคยอยู่ภายใต้การปกครองของโปแลนด์โรมาเนียและรัสเซียมาก่อนพวกเขาต้องการเอกราชเสมอแต่ประเทศเพื่อนบ้านไม่มีทางปล่อยให้อู่ข้าวอู่น้ำของยุโรปที่อุดมด้วยความสมบูรณ์นี้อยู่อย่างสงบยูเครนซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิรัสเซียตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 18 ได้ถูกผนวกเข้ากับสหภาพโซเวียตหลังจากการปฏิวัติคอมมิวนิสต์โดยในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นโยบายเร่งเพิ่มผลผลิตอาหารที่สุดโต่งของสตาลินได้นำไปสู่หายนะครั้งใหญ่ที่ทำให้ผู้คนกว่า 3 ล้านคนต้องอดตายเป็นโศกนาฏกรรมที่เหลือเชื่อที่เกิดขึ้นบนผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลกในกระบวนการนี้ชาวนาจำนวนมากสูญเสียบ้านและที่ดินทำกินของพวกเขาเนื่องจากการอพยพย้ายถิ่นแบบรวมหมู่ของชาวโซเวียตจากเหตุการณ์นี้ลัทธิชาตินิยมในยูเครนได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังยูเครนและรัสเซียกลายเป็นประเทศที่ไม่มีทางอยู่ร่วมกันได้อีกต่อไปดังนั้นเมื่อฮิตเลอร์ปลุกโซเวียตชาวยูเครนจำนวนมากจึงร่วมมือกับนาซีเพื่อแลกกับการได้เอกราชและทุกครั้งที่รัฐบาลยูเครนแสดงท่าทีสนับสนุนรัสเซียประชาชนชาวยูเครนก็จะลุกขึ้นมาต่อต้านและขับไล่รัฐบาลที่สนับสนุนรัสเซียออกไปในช่วงแรกของสงครามยูเครนครั้งนี้ชาวยูเครนส่วนใหญ่สนับสนุนการทำสงครามกับรัสเซียพูดง่ายๆก็คือความคิดของชาวยูเครนที่สนับสนุนสงครามนี้ก็คือหากไม่ต่อสู้ครั้งนี้พวกเขาจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของรัสเซียอีกครั้งแต่น่าเสียดายที่ความเป็นจริงที่ยูเครนเผชิญนั้นโหดร้ายเกินกว่าประการแรกก็คือการสูญเสียชีวิตที่รุนแรงมากไม่ต้องพูดถึงความเสียหายทางเศรษฐกิจสงครามทำให้ GDP ของยูเครนลดลงกว่า 30% ตามข้อมูลของธนาคารโลกแม้ว่าสงครามจะสิ้นสุดลงค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูยูเครนในอนาคตจะมีมูลค่าถึง 500,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งเป็นเงินที่ประเทศยากจนไม่สามารถหาได้ง่ายๆแม้ก่อนทำสงครามจำนวนประชากรก็ลดลงทุกปีเนื่องจากผู้คนออกเดินทางไปต่างประเทศเพื่อหางานทำตอนนี้จำนวนประชากรยิ่งลดลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากลี้ภัยจึงไม่เห็นศักยภาพในการเติบโตอีกต่อไปยิ่งไปกว่านั้นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเมื่อทำขึ้นสู่อำนาจแม้สงครามจะสิ้นสุดลงพวกเขาก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องส่งมอบทรัพยากรต่างๆให้กับประเทศตะวันตกเป็นไปไม่ได้ที่ยูเครนจะดำเนินสงครามต่อไปโดยปราศจากการสนับสนุนจากสหรัฐสงครามลุกลามของรัสเซียไม่สามารถถูกทำให้ชอบธรรมได้ด้วยเหตุผลใดๆอย่างไรก็ตามมีหลายสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้เกี่ยวกับการกระทำและการตัดสินใจของรัฐบาลยูเครนก่อนสงครามนักวิชาการและประเทศต่างๆมากมายได้เตือนยูเครนเกี่ยวกับการรุกรานของรัสเซียมาโดยตลอดถึงกระนั้นเซเลนสกี้ได้เพิกเฉยต่อคำเตือนและยังคงยั่วยุรัสเซียเขาได้ทำการฝึกซ้อมรบทางทหารร่วมกับนาโตและวิจารณ์ปูตินว่าเป็นศัตรูอย่างเปิดเผยหลายครั้งโดยไม่คำนึงถึงธรรมเนียมทางการทูตทั้งที่รู้ดีว่าเป็นประเด็นที่รัสเซียกังวลอย่างมากเขายังประกาศอย่างเปิดเผยว่าจะเข้าร่วมนาโตให้เสร็จสิ้นภายในปี 2024 แม้สหรัฐและนาโตจะยืนยันหลายครั้งว่าจะไม่ส่งกองกำลังเข้าไปช่วยหากรัสเซียบุกรุกเขาก็ยังคงกล่าวถ้อยคำที่ยั่วยุรัสเซียอย่างต่อเนื่องและเปิดเผยแม้ประเทศในยุโรปจะพูดราวกับว่าจะรับรัสเซียเข้าเป็นสมาชิกนาโตแต่ในความเป็นจริงแล้วประเทศศูนย์กลางของนาโตอย่างฝรั่งเศสและเยอรมนีลังเลที่จะรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโตเนื่องจากกังวลเรื่องเกี่ยวกับสงครามโดยตรงกับรัสเซียตามกฎของนาโตหากประเทศสมาชิกถูกโจมตีทุกประเทศต้องเข้าร่วมสงครามหากฝ่ายตรงข้ามเป็นรัสเซียนั่นหมายความว่าต้องเตรียมความพร้อมสำหรับสงครามโลกครั้งที่ 3นั่นเป็นเหตุผลที่นักวิชาการการเมืองระหว่างประเทศหลายคนเสนอว่าหนทางรอดของยูเครนคือการคงสถานการณ์เป็นเขตกันชนระหว่างยุโรปกับรัสเซียผู้เชี่ยวชาญนานาชาติหลายคนได้แนะนำให้รัฐบาลยูเครนดำเนินนโยบายสมดุลทางการทูตระหว่างตะวันตกและรัสเซียนั่นเป็นคำเตือนว่าการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะนำไปสู่หายนะฝรั่งเศสได้เสนอโมเดลของฟินแลนด์เป็นทางออกนั่นคือ
ให้ทำตามประเทศฟินแลนด์ที่รักษาความเป็นกลางระหว่างรัสเซียและตะวันตกหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 พร้อมกับประสบความสำเร็จทางด้านประชาธิปไตยและการพัฒนาเศรษฐกิจแต่ผู้นำของยูเครนปฏิเสธคำเตือนและคำแนะนำทั้งหมดของพวกเขาจนกระทั่งสงครามปะทุขึ้นเซเลนสกี้จึงกล่าวว่ายูเครนอาจพิจารณาเป็นประเทศที่เป็นกลางอย่างไรก็ตามเซเลนสกี้เคยมีโอกาสครั้งหนึ่งที่จะยุติสงครามในการเจรจากับรัสเซียหลังจากการเกิดสงครามในช่วงต้นของสงครามในปี 2022 ได้มีการเจรจาสันติภาพกับรัสเซียในเบลารุสและตุรกี เนื้อหาโดยคร่าวๆคือยูเครนจะถอนตัวออกจากการสมัครเข้านาโตและยุติการข่มขีดชาวรัสเซียในประเทศส่วนรัสเซียจะถอนทหารออกและปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่แยกตัวเป็นเอกราชและคาบสมุทรไครเมียจะมีการเจรจาหาทางออกเพิ่มเติมต่อไปมีรายงานว่าเซเลนสกี้รู้สึกยินดีอย่างมากกับเนื้อหาของข้อตกลงนี้แต่นายกรัฐมนตรีอังกฤษคนก่อนบริส จอนสันได้สัญญาที่จะสนับสนุนสงครามอย่างเต็มที่ให้กับยูเครนและกดดันให้ยกเลิกการเจรจาสันติภาพแต่ไม่ใช่เพียงอังกฤษเท่านั้นเราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสหภาพยุโรปและสหรัฐต่างก็ต้องการทำสงครามอย่างจริงจังมากกว่าการเจรจาสันติภาพในเดือนเมษายน 2022 โจเซฟ บอเรลผู้รับผิดชอบด้านนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงระดับสูงของสหภาพยุโรปได้ประกาศว่ายูเครนจะได้รับชัยชนะในสนามรบและจะสนับสนุนเงินหลายร้อยล้านยูโรและในเดือนเดียวกันลอยด์ ออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็ได้กล่าวว่าเราจะได้เห็นรัสเซียที่เริ่มต้นสงครามอ่อนแอลงจนไม่สามารถทำสิ่งที่เคยทำได้ในอดีตอีกและจะทำให้รัสเซียไม่มีความสามารถในการผลิตกำลังพลและอุปกรณ์ใหม่ได้อย่างรวดเร็วด้วยเหตุนี้จอห์น เมียร์ไชเมอร์นักรัฐศาสตร์ชื่อดังระดับโลกจากมหาวิทยาลัยชิคาโกผู้ซึ่งเป็นคนเดียวที่เคยกล่าวว่ายูเครนควรจะเก็บอาวุธนิวเคลียร์ไว้ตอนที่สหภาพโซเวียตล่มสลายได้วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงว่าสหรัฐและยุโรปกำลังทำสงครามที่ไร้ศีลธรรมโดยใช้ชีวิตของชาวยูเครนเป็นเดิมพันเมื่อเปรียบเทียบข้อตกลงสันติภาพในช่วงต้นของสงครามกับข้อตกลงยุติสงครามที่กำลังถูกนำเสนอในปัจจุบันเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงคำถามที่ว่าทำไมยูเครนถึงเลือกทำสงครามนี้ซึ่งทำให้ผู้คนมากมายเสียชีวิตและนี่คือเหตุผลที่เซเลนสกี้ไม่กระตือรือร้นในการเจรจายุติสงครามเพราะเขาต้องตอบคำถามนี้และรับผิดชอบต่อมันและทำไมยุโรปและสหรัฐจึงต้องการทำสงครามกับรัสเซียเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1990ในรัสเซียได้เกิดกลุ่มที่มีความมั่งคั่งมหาศาลที่เรียกว่าโอลิการ์คกลุ่มคนเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ซื้อกิจการรัฐวิสาหกิจของรัสเซียและสะสมความมั่งคั่งมหาศาลแล้วคนที่เคยอาศัยอยู่ในสังคมนิยมเหล่านี้หาเงินทุนมหาศาลมาซื้อรัฐวิสาหกิจได้อย่างไรคงจะมีหลายคนที่น่าจะทราบคำตอบนี้อยู่แล้วถูกต้องแล้วเงินทุนของพวกเขาส่วนใหญ่มาจากวอลล์สตรีทของสหรัฐและจากแหล่งการเงินในลอนดอนของอังกฤษนั่นคือหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตบริษัทที่เป็นของรัฐรัสเซียถูกถือครองโดยชาวรัสเซียที่เรียกว่าโอลิการ์คในนามแต่ในความเป็นจริงแล้วถูกขายให้กับตะวันตกและคนเหล่านี้คือเจ้าของที่แท้จริงที่ครอบครองทรัพยากรอันมหาศาลของรัสเซียแต่เมื่อปูตินปรากฏตัวขึ้นเขาได้ลิฟทรัพย์สินของเหล่าโอลิการ์คเหล่านี้และทำให้เป็นของรัฐอีกครั้งประมาณ105ปีก่อนฮาวเฟิร์ด แมคเคนเดลชาวอังกฤษได้นำเสนอแนวคิดที่เรียกว่า Heartland หรือดินแดนหัวใจในทฤษฎีนี้ Heartland หมายถึงทวีปยูเรเซียที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติและความอุดมสมบูรณ์ซึ่งปัจจุบันครอบคลุมดินแดนส่วนใหญ่ของรัสเซียในทฤษฎีของเขาเสนอว่าพื้นที่ที่ศูนย์กลางซึ่งเชื่อมต่อกับแม่น้ำวอลกาและแม่น้ำเลนดาของรัสเซียทิเบตของจีนและมหาสมุทรแอตติกเป็นดินแดนที่มีมหาอำนาจทางทะเลเข้าไปไม่ถึงและอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติผู้ที่ควบคุมพื้นที่นี้ได้จะสามารถควบคุมโลกได้ทั้งใบสงครามยูเครนครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเอาชนะรัสเซียด้วยการทำสงครามแต่เป็นการทำให้รัสเซียล่มสลายจากภายในผ่านสงครามและคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจากนั้นควบคุมทรัพยากรของรัสเซียและล้อมจีนสงครามนี้ดำเนินไปภายใต้ภาพใหญ่นี้เมื่อพิจารณาถึงความแตกต่างในอำนาจของรัสเซียและยูเครนในสงครามนี้ชาวยูเครนได้ต่อสู้อย่างดุเดือดและกล้าหาญซึ่งใครๆก็เห็นได้นั่นอาจเป็นเพราะความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะหลุดพ้นจากรัสเซียแต่ถ้าสนามรบอยู่ในประเทศของตนเองเมื่อทุกอย่างกลายเป็นซากปรักหักพังแม้จะชนะสงครามก็ไม่ถือว่าเป็นชัยชนะจริง
นอกจากนี้หากทำสงครามโดยพึ่งพากำลังจากภายนอกแทนที่จะใช้กำลังของตนเองย่อมต้องมีราคาที่ต้องจ่ายและความมั่นคงและฟื้นตัวในอนาคตก็ต้องพึ่งพาอำนาจจากภายนอกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งยากที่จะหลุดพ้นจากการเป็นหุ่นเชิดของใครบางคนเป็นความจริงที่ว่าเซเลนสกี้ซึ่งเป็นประธานาธิบดีที่ไม่มีประสบการณ์ได้นำพาสงครามได้ดีเกินความคาดหมายแต่ประชาชนชาวยูเครนที่เลือกสงครามทั้งที่มีหนทางอื่นพวกเขาได้อะไรจากสงครามนี้และทำไมผู้นำยูเครนที่สามารถเจรจาสันติภาพได้ในช่วงต้นของสงครามจึงเลือกให้สงครามนี้ดำเนินต่อไปแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เขียนคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะคะแล้วถ้าเกิดชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ